สวัสดีครับพี่น้องมันนี้มาพอผมอีกแล้วมันนี้วันไหนกินข่าวมันนี้ได้อันยำมาม่านะครับยำมาม่าใส่อันฮอทดอกเนาะผักกะซิมีอันอหย่างมีผักอันผักกวางตุ้งนะครับลวกเนาะมีมะเขือแล้วก็มีพริกหวานครับเดี๋ยวอันคลิปเห็ดอันยำมาม่าเดี๋ยวผมเอาไว้ในอันใต้คลิปนี้เนาะยำง่ายๆพี่น้องแล้วก็อ่านแซ่บบ้างนะมาพี่น้องลงมือเลยครับวันนี้อากาศห่อนอยากกินยำนะจะรสชาตินี่แหละสอบเปรี้ยวเผ็ดว่ายำหมวนแล้วใส่เบิร์ดสุดยางพริกหวานเดี๋ยวมือล้างก่อนจะเห็ดอันนั้นยำเล็บมือนางคืออยากอยู่แต่ว่าไปหาสื่อไปไหนแม่มันเนี่ยฝนก็ติดตกนี่แหละก็เลยฝ่าแท็กออกทุกวันหวานแซ่บจุกฝันมันทายไปละส้มฝาด
มันนี่ฝนก็จะตก แต่พอตกมันก็ฝ่าวน้ำฝนไปหาเสื่อนเล็บมือนางกันละบ่ได้ฝ่าวแต่ฝนมันตกห้ามเนาะมันก็มาเลยแต่มาย่ำก็เขืออ่อนเผ็ดใส่กรอกหลายห้างแวร์เซเว่นเลยเอาผู้ใส่กรอกกระเทียมหั่นเอาไม่ต้องตำเป็นยำพร้อมแซ่บ
ยุ่งหลายฝนบ่ตกเผ็ดแซ่บหวานบะหมี่เขียวเลยคลิปยากเลยพี่น้องเดี๋ยวทำเนียกันนะครับเนาะวิธีทำน่ะ ผมจะเห็นลงไปใต้คลิปนี้เลยเพราะว่าสิทิ้งลิงก์ไปหายเนาะยังง่ายๆพี่น้องกินอย่างแบบว่ามีผักมีอย่างเสร็จกะใส่ลงไปย่ำหมวกเดี๋ยวคลิปนี้เบอร์เสนอกันนะครับเนาะพร้อมมาคลิปหน้านะครับบ๊ายบายครับ